ร้อยนะพ่อไปแกล้งจุดประทัดตรงนั้นเราว่าแล้วว่าพ่อเราแอบไปจุดตรงนั้นน่าเลยอ่ะเห็นไหมพ่อเราอย่างนี้อันนี้เงียบเลย ยิงต่อสิหมดแล้วเหรอ100 นัดอีบ้ากลัวอ้าวหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอดูพ่อจุดประทัดแสงโตตาเป็นชัวร์ป้าโอ้โหกลิ่นไหมพ่อปักตรงไหนก็ได้อย่าไปปักใกล้ดูอ่ะเอาแล้วโดนจับตรงเลยก็ยังดีกว่าไหมได้ดูเย้สนุกดีอ่ะว้า